าะให้ได้เคาะให้โดนเสียงดังหน่อยนะครับเขาสูบน้ำนะครับสวยต้องรีบล้างนะครับไอ้ใหญ่ต้องรีบทำเวลาไม่รู้อ่ะไอ้ใหญ่รีบมาขึ้นก่อนเล็กข้างมันใหญ่ต้องขึ้นก่อนโอ้โหสุดยอดใจมากตอนนี้นานๆจะเจอไซส์ใหญ่นะครับรีบมาขึ้นก่อนโยอ้าวไปเรียนตามหมอแบบหมอกันละเห็นมาเม่นแคะนะครับโอ้วิ่งก็ขึ้นวิ่งเข้ามากัดเลยครับก็ไม่รู้ว่ากล้องมันเห็นชัดหรือเปล่านะครับแต่ว่าวิ่งขึ้นมากัดปุ๊บก็มันก็แบบวิ่งเลยอะสายวิ่งเลยอะวัดสวนเลยครับใสสวยเลยโอ้โหติดอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับติดลักษณะแบบนี้ครับตัวเบ็ดจะเข้าแบบนี้คือโอกาสที่จะหลุดเนี่ยน้อยสุดๆเลยถ้าสายไม่หย่อนนะครับล้างสายไว้ครับเสียงมันดังหน่อยนะครับเสียงเขาสูบน้ำอยู่มันเป็นเครื่องรถไถครับเสียงมันจะแบบตักคันใช้งัดก็เป็นคันของไซโก้นะครับเหยื่อก็เป็นของบอลลัวนะของนบอลนะครับเม่นยางแคะครับผมไซส์งามๆโอ้สุดยอดเลยเต็งมือหน่อยรีบงานครับกลัวหลุด เก๋ผมต้องลองครับผมสุดยอด